ดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววรินทร์พรหมสอนเรียนชั้นปีที่1หมู่ที่2นะคะสาขาวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ดิฉันจะมาสอนเรื่องการออกเสียงชวานะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเสียงชวานะคะอ่านเสียงว่าอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะคำนี้นะคะ along คำนี้ suppose sofa amaze agony คำนี้นะคะจะคุ้นหูคุ้นตากันมากนะคะส่วนมากเรานิยมอ่านนะคะอ่านว่า holiday นะคะบ้านๆเราอ่านแต่ว่าตามจริงนะคะมันจะอ่านว่า holiday นะคะคำนี้นะคะ company ทีนี้มาอ่านแบบประโยคกันบ้างนะคะตัวอย่างนะคะ consider my complaint complete today's lessonต่อไปนะคะ don't complain about the problem ต่อไปนะคะ my cousin will arrive at 7 วันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆไปฝึกมานะคะดิฉันก็จะฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ